เวลาคุณปิดประตูออกจากบ้าน คุณอาจคิดว่าแมวก็คงนอนต่อ กินข้าว เดินเล่น แล้วใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับแมวบางตัว ความเงียบหลังจากคุณหายไป อาจไม่ได้เงียบสำหรับเขาเลย เพราะในโลกของแมว คุณอาจไม่ได้เป็นแค่คนให้อาหาร คุณอาจเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย เป็นเสียงที่ทำให้บ้านรู้สึกปลอดภัย และเป็นจังหวะชีวิตที่เขารออยู่ทุกวัน ตอนคุณเดินไปที่ประตู เขาอาจจำได้ เสียงกุญแจ เสียงรองเท้า เสียงประตูที่กำลังจะปิด และในใจเขาอาจกำลังรู้สึกว่า คุณกำลังจะหายไปอีกแล้วใช่ไหม แมวบางตัวจะเดินมามองเฉยๆ บางตัวนั่งอยู่ที่เดิมทำเหมือนไม่สนใจ บางตัวไม่ร้อง ไม่ตาม ไม่แสดงอะไรออกมาเลย แต่ความนิ่งของแมวไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกเสมอไป บางครั้งมันอาจเป็นวิธีที่เขาพยายามจัดการกับความไม่แน่นอนในแบบของเขาเอง ข้อแรก ตอนคุณออกจากบ้าน เขาอาจไม่ได้เข้าใจว่าคุณไปทำงานหรือไปซื้อของ แต่เขารับรู้ว่าคนที่ทำให้บ้านคุ้นเคยกำลังหายไปจากพื้นที่ของเขา เสียงนี้แปลว่า คุณจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม สำหรับแมวบ้านไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกลิ่น เสียง และความเคยชิน คุณเดินตรงไหนบ่อยๆ คุณนั่งตรงไหน คุณพูดกับเขาด้วยเสียงแบบไหน สิ่งเหล่านี้ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของความปลอดภัยในโลกของเขา เพราะฉะนั้นเวลาคุณออกไป สิ่งที่หายไปอาจไม่ใช่แค่ตัวคุณ แต่มันคือจังหวะบางอย่างที่ทำให้บ้านรู้สึกเหมือนเดิม ข้อ 2. บ้านอาจเงียบกว่าปกติ และแมวอาจรับรู้ความเงียบนั้นได้มากกว่าที่เราคิด เวลาคุณไม่อยู่ ไม่มีเสียงเรียกชื่อเขา ไม่มีเสียงเดินผ่าน ไม่มีเสียงเปิดตู้ ไม่มีเสียงที่เขาคุ้นเคยในเวลาที่ควรจะได้ยิน สำหรับเราบ้านอาจแค่เงียบ แต่สำหรับเขาบ้านอาจกำลังเปลี่ยนไป บ้านยังเป็นบ้านเดิม แต่ทำไมความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย แมวบางตัวจึงอาจนอนมากขึ้น บางตัวกินน้อยลงนิดหน่อย บางตัวเดินวนหรือไปนอนในที่ที่มีกลิ่นของคุณ ไม่ใช่เพราะเขาดราม่าแบบมนุษย์ แต่เพราะเขากำลังหาวิธีทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง ข้อ 3. เขาอาจไปนอนบนเสื้อผ้า ที่นอน ผ้าห่ม หรือของใช้ของคุณ หลายคนอาจคิดว่าแมวแค่อยากนอนตรงที่นุ่ม หรืออยากกวนเราเฉยๆ แต่สำหรับแมวกลิ่นคือภาษาที่สำคัญมาก กลิ่นของคุณอาจเป็นเหมือนหลักฐานว่าคนคนนี้ยังอยู่ในโลกของเขา กลิ่นของคุณยังอยู่ตรงนี้ อย่างน้อยฉันก็ยังรู้สึกว่าคุณไม่ได้หายไปหมด เวลาที่เขานอนทับเสื้อผ้าของคุณ หรือเอาตัวไปอยู่ใกล้ของที่มีกลิ่นคุณ เขาอาจไม่ได้แค่เลือกที่นอน เขาอาจกำลังเลือกสิ่งที่ทำให้ใจเขานิ่งลง เหมือนเราบางคนที่กอดหมอนหรือเก็บของบางอย่างไว้ใกล้ตัว เวลาคิดถึงใครสักคน ข้อ 4. เขาอาจดูเหมือนไม่สนใจ แต่พฤติกรรมเล็กๆของเขาอาจเปลี่ยนไป บางตัวไม่ร้องหา แต่เดินไปดูหน้าประตูบ่อยขึ้น บางตัวไม่แสดงอาการคิดถึง แต่ไปนอนรอตรงที่คุณกลับเข้าบ้านประจำ บางตัวไม่เดินตาม แต่พอได้ยินเสียงบางอย่างข้างนอก หูจะขยับทันที เสียงนั้นใช่คุณไหม คุณกลับมาหรือยัง สิ่งเหล่านี้อาจเล็กมากจนเรามองข้าม แต่สำหรับแมวการเฝ้าสังเกตคือวิธีหนึ่งของการใส่ใจ เขาอาจไม่ได้พูดว่าฉันรอคุณนะ แต่เขาอาจใช้ทั้งวันคอยเช็คว่าโลกที่มีคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ ข้อ 5. แมวจำเจ้าของได้จริงไหม คำตอบคือ มีหลักฐานว่าแมวจำเราได้มากกว่าที่หลายคนคิด งานศึกษาหลายชิ้นพบว่าแมวสามารถแยกเสียงเจ้าของออกจากเสียงของคนแปลกหน้าได้ เขาอาจไม่ตอบสนองชัดเจนเสมอไป บางตัวแค่ขยับหู บางตัวหันหัวเล็กน้อย บางตัวทำเหมือนไม่สนใจ แต่ร่างกายของเขารับรู้ว่าเสียงนี้คือเสียงที่คุ้นเคย และไม่ใช่แค่เสียง แมวยังจำกลิ่น จำกิจวัตร และจำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับคนคนหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหายไปหลายวัน เขาอาจไม่ได้ลืมคุณง่ายๆ เขาอาจจำคุณได้จากสิ่งเล็กๆที่คุณทิ้งไว้ในบ้าน ข้อ 6. บางครั้งตอนคุณกลับมา เขาอาจทำเหมือนเมินคุณ นี่คือจุดที่เจ้าของหลายคนเจ็บที่สุด เราอาจคิดถึงเขาทั้งวัน หรือคิดถึงเขาหลายวัน แต่พอกลับมา เขากลับมองเฉยๆ เดินผ่าน
นั่งหันหลัง หรือทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าเขาไม่คิดถึงเราเลยเหรอแต่ความจริงอาจไม่ใช่แบบนั้นแมวบางตัวเมินไม่ใช่เพราะเขาลืมแต่เพราะเขายังไม่รู้ว่าจะจัดการกับการกลับมาของคุณยังไงฉันจำคุณได้นะแต่คุณหายไปตั้งนานฉันควรดีใจหรือฉันควรงอนก่อนดีสำหรับแมวบางตัวการเปลี่ยนจากคุณไม่อยู่กลับมาเป็นคุณอยู่ตรงนี้อีกครั้งอาจต้องใช้เวลาปรับอารมณ์เขาอาจต้องดมกลิ่นคุณใหม่มองคุณจากระยะหนึ่งหรือรอให้ทุกอย่างกลับมาคุ้นเคยก่อนแล้วค่อยเดินเข้ามาหาข้อ 7 คืนที่คุณกลับมาเขาอาจนอนใกล้กว่าปกติบางตัวไม่ดีใจตอนแรกแต่พอกลางคืนกลับมานอนใกล้ๆบางตัวขึ้นเตียงบางตัวนอนปลายเท้าบางตัวนอนหันหลังให้แต่ขยับมาอยู่ในระยะที่ใกล้กว่าเดิมและนั่นอาจเป็นคำว่าคิดถึงในแบบของเขาวันนี้ฉันขออยู่ใกล้หน่อยนะเพราะทั้งวันฉันไม่รู้ว่าคุณจะกลับมาตอนไหนแมวบางตัวไม่ได้แสดงความรักตอนที่เราคาดหวังแต่เขาแสดงออกตอนที่เขารู้สึกปลอดภัยพอตอนบ้านเงียบลงตอนทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมตอนเขารู้ว่าคุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเขาอีกครั้งเขาอาจไม่ได้วิ่งมาหาแต่เขาเลือกอยู่ใกล้และสำหรับแมวบางตัวนั่นคือคำตอบที่ชัดมากแล้วมีงานวิจัยเรื่องความผูกพันของแมวกับมนุษย์ที่พบว่าแมวจำนวนไม่น้อยมีรูปแบบความผูกพันกับเจ้าของคล้ายกับเด็กเล็กกับผู้ดูแลแปลว่าสำหรับแมวบางตัวคุณไม่ใช่แค่คนอยู่บ้านเดียวกันคุณคือฐานความปลอดภัยของเขาเวลาคุณอยู่เขาอาจกล้าเล่นมากขึ้นกล้านอนในที่โล่งมากขึ้นหรือใช้ชีวิตแบบสบายใจมากขึ้นแต่เวลาคุณหายไปเขาอาจไม่ได้เข้าใจเหตุผลทั้งหมดเขาแค่รู้ว่าสิ่งที่ทำให้โลกของเขานิ่งหายไปชั่วคราวฉันไม่รู้ว่าคุณไปไหนแต่ฉันรู้ว่าเวลาคุณอยู่ฉันรู้สึกปลอดภัยกว่าดังนั้นถ้าวันหนึ่งคุณต้องห่างจากแมวอย่าเพิ่งคิดว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเขาอาจไม่ได้แสดงออกแบบที่เราคาดหวังเขาอาจไม่ร้องเรียกไม่วิ่งตามไม่แสดงความคิดถึงให้เห็นชัดๆแต่เขาอาจจำคุณได้ตั้งแต่เสียงกุญแจหน้าประตูเขาอาจดีใจตั้งแต่วินาทีที่ได้ยินเสียงคุณแต่เลือกแสดงออกด้วยการเดินผ่านช้าๆการดมมือเบาๆการนอนใกล้คุณในคืนนั้นหรือการกลับไปใช้ชีวิตปกติในบ้านที่มีคุณอยู่ตรงนั้นอีกครั้งเพราะแมวบางตัวไม่ได้พูดว่าคิดถึงด้วยเสียงเขาพูดด้วยการกลับมาอยู่ใกล้ทันทีที่โลกของเขามีคุณอยู่ในนั้นอีกครั้งถ้าคลิปนี้ทำให้คุณนึกถึงแมวที่บ้านลองสังเกตเขาในวันที่คุณกลับบ้านนะคะบางทีเขาอาจไม่ได้เมินคุณเขาอาจแค่กำลังบอกว่าฉันจำคุณได้นะและฉันกำลังดีใจในแบบของฉันเองถ้าแมวของคุณเคยมีอาการน่ารักตอนคุณกลับบ้านลองเล่าไว้ในคอมเมนต์นะคะเพราะเรื่องเล็กๆของแมวหนึ่งตัวอาจทำให้คนที่กำลังคิดถึงแมวของตัวเองรู้สึกอบอุ่นขึ้นได้ค่ะถ้าคุณอยากเข้าใจความรู้สึกของแมวให้ลึกขึ้นอีกนิดฝากกดติดตาม Waffle ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าที่เราจะค่อยๆแปลภาษารักของแมวไปด้วยกันค่ะ